มากินผักแปลกๆกันที่ไหนไม่มีที่นี่มีกดได้ยัง เอาเลยครับ เต็มนะคะแต่เอา2 ชิ้นให้จบไปเลยทีเดียวนะคะนะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มแบบแซ่บๆนะ เนี่ยเอาหมูห่อไปเอาให้หมดเนี่ยทำหมูห่อไปเลย เราจะเย็นๆรีบเลยเนี่ยดูผักกันนี่นะคะเขาเรียกผักอะไรนะ ไม่รู้ น้องจ๋าเขาเรียกผักอะไรลูก ใบงาม ใบเลยนะ ใบงาม ใบงามใบงามประเทศไทยมีใช่ไหม ทำไมพี่ไม่เคยเห็นป้าเขาเรียกใบงามนะป้านะมากินหลายรอบแล้วก็เพิ่งจะรู้เราเป็นใบงาม อันนั้นป้าเขาห่ออย่างนี้นะป้านะไม่รู้เขาห่อแบบไหนเราห่อแบบนี้ เขาเรียกว่าใบงาม